รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาไปเที่ยวสวัสดีครับสวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่รายการสุดล่าฟ้าเขียวค่ะวันนี้รายการสุดล่าฟ้าเขียวขอนำเสนอมหัศจรรย์ถ้ำไทยตอนถ้ำผายาวเป็นตอนที่3นะคะซึ่งคุณพ่อกับทีมงานได้ไปถ่ายทำในถ้ำผายาวที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายมานะคะแล้วก็ได้ออกอากาศไปแล้ว2ตอนแต่ยังมีห้องโถงเล็กซึ่งมีประติมากรรมถ้ำที่น่ามหัศจรรย์อีกหลายห้องด้วยกันตลอดจนสัตว์ถ้ำที่พบหลายชนิดด้วยนะคะซึ่งมานำเสนอเพิ่มเติมในตอนนี้ขอให้คุณพ่อเล่าต่อจากตอนที่แล้วด้วยค่ะพอเราดูห้องปะการังดำเสร็จแล้ว ผู้ใหญ่เมย์ก็นำเราไปในห้องถัดไป ก็บอกว่าเป็นห้องช้างยืน ก็ฉายไฟไปข้างหน้า ก็นี่เป็นอีกประติมากรรมหนึ่งที่เราต้องใช้จินตนาการมากเหมือนกันนะเราก็เห็นม่านหินย้อยเนี่ยขนาดใหญ่มากเลย ก็จินตนาการได้เห็นว่าเป็นหน้าตรงของช้างเนี่ยมองมาที่เรา ซึ่งเป็นประติมากรรมที่ต้องใช้เวลาเติบโตเนี่ยหลายร้อยล้านปีจริงๆต่อมาผู้ใหญ่เมย์ก็นำเราไปยังห้องติดกันนะถัดจากห้องช้างยืนเนี่ยก็บอกว่านี่เป็นห้องโถง RPG เราก็แปลกใจผู้ใหญ่เมย์ก็ชี้ไปที่แท่งหินแท่งเดียวเลยนะสูงประมาณ1 เมตรแล้วปลายแหลมแล้วบอกที่คือกระสุนลูกกระสุน RPG นั้นเรามองตามก็มองเห็นอย่างที่ผู้ใหญ่เมย์บอกนะเหมือนลูกกระสุน RPG จริงๆเลยนะปลายแหลมก็เลยตั้งชื่อห้องโถงเช่นนั้นเสร็จแล้วผู้ใหญ่เมย์ก็เดินนำเราไปอีกห้องหนึ่งอยู่ติดกันเนี่ยนะแล้วก็ชี้ไปที่หินน้ำไหลสายหนึ่งนะซึ่งเป็นสีขาวก็แปลกนะหินอื่นเนี่ยมีสีทองสีอื่นๆแต่หินน้ำไหลสายเนี่ยเป็นสีขาวแล้วก็ยังมีประกายเพชรเนี่ยระยิบระยับเต็มไปหมดเลยเหมือนเพชรเนี่ยไหลลงสู่พื้นถ้ำผู้ใหญ่เมย์ก็บอกว่าประติมากรรมเนี่ยก็เรียกว่าน้ำตกเพชรนะอันนี้เราก็เห็นด้วยนะก็ดูว่าเป็นน้ำตกจริงๆแล้วก็มีประกายเพชรด้วยกลุ่มห้องโถงเนี่ยที่มันมีประติมากรรมเนี่ยผมว่าเขามีจุดเด่นของเขาเนี่ยหลากหลายนะแต่ผมขอเพิ่มเติมจากไอ้ห้องโถงช้างยืนนิดหนึ่งตรงที่เรายืนอยู่ห้องติดกันเนี่ยที่น่าสนใจนั่นคือม่านหินย้อยประกายเพชรที่ท่านเอ่ยเมื่อกี้เนี่ยผมว่ามันเกิดจากน้ำฝนน่ะที่ไหลรวมลงมาสู่พื้นผนังถ้ำเมื่อน้ำระเหยเข้าไปก็จะกลายเป็นเหลือแต่เฉพาะแร่ควาไซต์แล้วก็หินปูนที่เกาะอยู่เป็นแผ่นบางๆตามปริมาณของแร่ที่เป็นม่านหินย้อยเป็นผลึกเมื่อถูกแสงก็จะเป็นแสงระยิบระยับเหมือนประกายเพชรผมว่าประติมากรรมมันเนี่ยนะมหัศจรรย์จริงๆก็ลองดูสิมันลงตัวนะมันลงตัวเหมือนมนุษย์มาสร้างนะมาแต่งให้มันเป็นรูปทรงรูปทรงเป็นม่านย้อยลงมาเห็นไหมครับนะแล้วก็เป็นร่องนะเป็นร่องด้วยผมว่าอันนี้มนุษย์ทำนี่ก็ยังยากนะนี่ธรรมชาตินี่สร้างขึ้นมาจริงๆอีกอันหนึ่งซึ่งอันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นกับตาจริงๆ
ไข่มุกถ้ำผมไม่เคยเห็นไข่มุกถ้ำมาก่อนฉะนั้นพอเจอไข่มุกถ้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกตาสำหรับผมมากๆเขาจะอยู่ในช่องว่างของถ้ำที่เราเข้าไปผู้ใหญ่เมย์เนี่ยเป็นคนชี้ให้ผมเข้าไปดูว่าไข่มุกถ้ำเนี่ยมันอยู่ตรงไหนลักษณะของไข่มุกถ้ำเนี่ยเป็นก้อนกลมๆจำนวนมากนะที่อยู่คล้ายๆกับตำแหน่งของน้ำตื้นๆนิยมเรียกกันว่าไข่มุกถ้ำมีลักษณะทรงกลมมีขนาดหลากหลายมากทั้งเล็กทั้งใหญ่เกิดจากก้อนผลึกแคลไซต์ซึ่งสะสมกันมาค่อนข้างจะยาวนานทำไมนานนะมันคงไม่ได้ขนาดนี้แน่ๆเลยแล้วก็ เขากลิ้งก็เหมือนกับการก่อตัวกลิ้งไปตามกระแสน้ำที่อยู่บนพื้นจนแร่ต่างๆเนี่ยรวมกันเป็นเม็ดไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือว่าทำไมมันเป็นรูปกลมนะมันทรงกลมจริงๆเลยครับอะไรทำให้กลมเช่นนี้นะถ้าไปศึกษาดูจะเห็นว่าไอ้น้ำที่มันไหลเข้ามาเนี่ยบนพื้นถ้ำเนี่ยมันก็ทำให้ไอ้ก้อนทรายที่คงศักดิ์บอกเนี่ยนะและเคลือบด้วยผลึกเนี่ยมันกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่เนี่ยนะจนกระทั่งกลายเป็นรูปทรงกลมอ่ะลองนึกสิมันเกิดขึ้นยังไงมันมหัศจรรย์จริงๆนะแล้วเราพบที่นี่ทุกถ้ำไหมครับก็เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะผมก็ไปค้นคว้าดูที่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันกลายเป็นรูปทรงกลมเขาบอกถ้ามันกลิ้งได้ทุกมุมเนี่ยมันก็จะกลายเป็นทรงกลมนะแต่ว่าถ้าไอ้ก้อนเนี่ยมันกลิ้งไป4 ทิศไม่ใช่ทุกมุมนะกลิ้งไปกลับมาเนี่ย4 ทิศนะมันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าซึ่งเราไม่ได้เห็นที่นี่ก็ที่นี่แสดงว่ากระแสน้ำที่เนี่ยมันไหลทำให้กลิ้งไปกลิ้งมาจนครบทุกมุมเลยจนเป็นทรงกลมขึ้นอันนี้ก็ถือว่าแปลกประหลาดมากนะมหัศจรรย์จริงๆเลยแล้วก็เราโชคดีนะที่มาเจอไข่มุกถ้ำที่เนี่ยผมต้องชมคนที่ค้นพบคนแรกเพราะว่าไม่ใช่ว่าเดินไปเห็นชัดๆนะที่คงศักดิ์บอกอ่ะเราต้องเข้าไปดูในรูมันมีรูถ้ำอยู่นะขนาดใหญ่เท่าไอ้หน้าแล็ปท็อปเนี่ยนะแล้วต้องมองเข้าไปในรูนั้นผมถ่ายรูปภาพเนี่ยนะต้องเอาซูมเลนส์เนี่ยเข้าไปในรูนี้เลยเพื่อจะถ่ายได้นะเพราะคนพบครั้งแรกเนี่ยต้องโอ้ซอกแซกจริงๆถึงไปพบไข่มุกถ้ำเนี่ยนับว่าโชคดีแล้วก็เป็นจุดเดียวนะในถ้ำผายาวอ่ะที่เราพบไข่มุกถ้ำก็คือตรงจุดนี้แหละแล้วก็นอกจากนั้นตามงานสำรวจเนี่ยบอกว่าไข่มุกถ้ำเนี่ยมีพบอยู่ในเพียง35 ประเทศทั่วโลกนะแล้วผมไปดูก็ปรากฏว่าประเทศเหล่านั้นน่ะมีทั้งประเทศที่อากาศเย็นจัดบางประเทศก็ร้อนจัดก็ร้อนมากอย่างประเทศของเราเนี่ยนะประเทศไทยก็อยู่ใน35 ประเทศนะท
ที่ค้นพบไข่มุกถ้ำด้วย แต่ยังเหลือห้องโถงเล็กอีกห้องหนึ่ง คือห้องโถงนางพญาภัทราวดี ซึ่งมีผู้ชื่นชมว่าน่าจะเป็นประติมากรรมที่เด่นที่สุดของถ้ำผายาว เป็นม่านหินย้อยในสภาพที่สมบูรณ์ และมีประกายเพชรส่องแสงระยิบระยับเมื่อต้องแสงไฟอีกด้วย ห้องโถงนี้ได้ตั้งชื่อเป็นเกียรติแก่นายอำเภอคนที่ 36 ของอำเภอพาน ซึ่งมีบทบาทอย่างมากในการพัฒนาถ้ำผายาว และเป็นนายอำเภอสุภาพสตรีด้วย ประติมากรรมถ้ำนางพญาภัทรวดีที่สวยงามมากเลยนะคะสมการยกย่องให้เป็นชิ้นเด่นที่สุดของศิลปะถ้ำผายาว แล้วก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติเนี่ยสร้างขึ้นมาจริงๆยังกับสร้างขึ้นมาจากบล็อกเลยอะค่ะ ก็ทุกคนที่เห็นต่างก็คิดเช่นนั้นนะ เพราะว่าประติมากรรมถ้ำชิ้นนี้เนี่ยมันดูลงตัวอย่างไม่น่าเป็นไปได้เลย เหมือนกับมีคนเนี่ยมาคอยกำกับเสริมแต่งอยู่ เดี๋ยวเราไปดูห้องโถงต่อไปกันนะ ซึ่งมีชื่อที่เรียกความสนใจ ชื่อก็คือห้องโถงม้าสองขา เราเคยเห็นแต่ม้าสี่ขา แต่ที่นี่บอกว่าเป็นม้าสองขา ซึ่งเกิดจากหินน้ำไหลย้อยลงมา แล้วก็แยกออกเป็นเสาหินสองแท่ง หน้ากับหลังทำให้มีรูปทรงเนี่ยเหมือนขาม้า แล้วที่ประหลาดไปกว่านั้นก็คือยังมีหินย้อยที่มีลักษณะดูคล้ายใบหน้าของม้า และมีดวงตาเชื่อมต่อกันด้วย ก็ตามภาพที่ได้นำมาให้ชม ห้องโถงต่อไปที่เราจะไปนะครับมันเป็นชื่อห้องโถงผู้หญิง แต่ที่เรายืนดูอยู่เนี่ยเราก็สงสัยนะจินตนาการของเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยผมว่าแตกต่างกันไป ผมก็ยืนดูนะเป็นผู้หญิงไหมเนี่ยคือต้องเรียนให้ท่านผู้ชมเข้าใจนิดนึงการจินตนาการในถ้ำเนี่ยมันแล้วแต่มุมมอง แต่ว่าคนที่ค้นพบแล้วก็ดูแลรักษาเนี่ยเขาก็จะตั้งชื่อไปแล้ว ห้องโถงผู้หญิงเนี่ยดูแล้วมันก็เหมือนกับผู้หญิงที่ผมยาวสลวยแต่ผมว่ามันก็เหมือนแมงกะพรุนนะมันก็เหมือนกับปลาหมึกนะแต่ก็ยังไม่มีใครกล้าเปลี่ยนชื่อนะแต่เป้เนี่ยเห็นเป็นปลาหมึกหรือไม่ก็เป็นแบบผีแคสเปอร์ในหนังทีวีของอเมริกานะคะแต่ถ้าจะดูให้เป็นผู้หญิงก็น่าจะเป็นเหมือนเป็นผู้หญิงอาหรับที่มีผ้าคลุมหัวภาพนี้ก็สามารถแบบมีความเห็นแตกต่างแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนนะคะแต่ก็ไงก็คงชื่อห้องว่าเป็นห้องโถงผู้หญิงไว้แล้วกันค่ะห้องโถงต่อไปผู้ใหญ่เมย์เขาก็พาเราเดินไปอีกโถงหนึ่งมันก็เป็นห้องโถงกว้างๆมีเพดานที่ค่อนข้างจะสูงเขาเรียกว่าห้องโถงบ่อน้ำทิพย์ห้องโถงบ่อน้ำทิพย์ชื่อก็ดีนะอธิบายว่าที่เนี่ยมันจะมีหินน้ำไหลลงมาจากผนังถ้ำลงมาที่พื้นแต่ว่ามาที่เนี่ยมันจะเป็นแอ่งตื้นๆแล้วก็จะสะสมกันไปจึงชื่อว่าโถงบ่อน้ำทิพย์แต่ดูไหมผมว่าชื่อเขาศักดิ์สิทธิ์ดีน่าขอหวยเหมือนกันนะแต่ที่น่าสนใจนะถ้าดูจริงจะเห็นว่าไอ้ม่านหินน้ำไหลที่ย้อยลงมาเนี่ยนะครับที่ดูเหมือนน้ำมันมีเหมือนมีละอองน้ำด้วยนะซึ่งธรรมชาติสร้างขึ้นมาได้ยังไงใช่นะมองดูเนี่ยเป็นนะจินตนาการว่าเป็นน้ำเลยกระสมก็ตั้งชื่อว่าบ่อน้ำทิพย์นะห้องโถงต่อไปนะครับเป็นห้องโถงที่อยู่ติดกันก็ชื่อว่าห้องโถงปราสาททองนี่ยังไม่ทันจะถามผู้ใหญ่เมย์เลยทำไมเขาถึงตั้งชื่อห้องโถงปราสาททองผู้ใหญ่เมย์ก็เอาไฟฉายไปที่ผนังถ้ำให้เราเห็นหินน้ำไหลที่ไหลลงมารวมกันผมว่าอาจจะเป็นจุดนี้ด้วยที่เขาเรียกว่าปราสาททองเพราะว่าสีค่อนข้างจะเป็นสีทองและในห้องโถงเนี่ยมันจะมีหินน้ำไหลสีขาวรวมกัน3 สายมาจบกัน
ก็ผมว่าธรรมชาติสร้างมาสวยงามแล้วน่ารักดีนะครับ ตรงเนี้ยประหลาดมากๆเลย ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าเพราะ ผมตั้งข้อสังเกตนะที่ห้องเนี้ยที่บอกที่คงศักดิ์บอกว่าหินน้ำไหลสีขาวเหมือนหิมะนะไอ้สีขาวไม่ได้เรียบนะ มันเหมือนปุยหิมะจริงๆด้วย ใช่ใช่เป็นเกล็ดเป็นหยักเหมือนกับปุยนุ่นแหละ เหมือนกับหิมะอ่ะ ฮะ ใช่ไหมเหมือนกับปุยหิมะที่ตกมา ครับ ซึ่งธรรมชาติสร้างมาได้ยังไง อันเนี้ยก็น่าประหลาดใจมากเลย ตอนนี้เป้ขอถามเรื่องสัตว์ป่าในถ้ำผายาวบ้างนะคะ เพราะว่าในตอนที่แล้วเนี่ยเป้เห็นภาพของตั๊กแตนถ้ำตัวหนึ่งเราอยากทราบว่าพบสัตว์อะไรบ้างในถ้ำผายาวบ้างคะเพราะว่าอยากรู้ในถ้ำเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมด้วยหรือเปล่า แล้วก็เขาอยู่กันอย่างไรกินอะไร เพราะในถ้ำเนี่ยเห็นแล้วว่ามีแต่ความมืดไม่มีแสงสว่างเลยค่ะ ก็สัตว์ป่าที่เราพบในถ้ำผายาวเนี่ยจะเป็นแมลงและสัตว์เลื้อยคลานเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็มีค้างคาวซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กด้วย ซึ่งเราเห็นบินไปบินมาแต่ไวมากเลย ไม่ได้เกาะนิ่งให้ถ่ายภาพได้เลย แต่รู้ว่าเป็นค้างคาว เพราะที่พื้นถ้ำเนี่ยจะมีมูลค้างคาวอยู่มากเหมือนกันนะซึ่งเราเดินเหยียบย่ำไปบนมูลค้างคาวเนี่ยนอกจากนั้นก็ไม่ปรากฏร่องรอยของสัตว์ป่าขนาดใหญ่ และสัตว์ดุร้าย แม้กระทั่งงูนะเราก็เตรียมเหมือนกันคอยดูว่าคอยระวังว่าจะมีงูไหมก็ไม่ได้พบงู เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังถึงสัตว์ที่เราพบนะพร้อมด้วยมีภาพประกอบด้วยสัตว์ตัวแรกก็คือตั๊กแตนถ้ำที่เป้ได้ถามถึงเนี่ยนะเราก็เห็นเป็นรูปตั๊กแตนที่จริงก็เห็นหลายตัวด้วยนะเขาเข้ามาในถ้ำก็เดี๋ยวเวลาไปที่ก้นถ้ำจะเห็นว่าก้นถ้ำเนี่ยมันออกไปที่ป่า เพราะฉะนั้นพวกแมลงที่บินได้อย่างเช่นตั๊กแตนเนี่ยก็มีโอกาสเข้ามาในถ้ำนี้ได้ ต่อจากตั๊กแตนถ้ำเราก็เห็นแมงมุมถ้ำแมงมุมถ้ำนี้ก็เห็นก็รู้ว่าเป็นแมงมุมเพราะมีหลายขา แล้วก็เดินอยู่บนพื้นถ้ำต่อจากแมงมุมถ้ำที่เราเห็นบ่อยมากก็คือจิ้งหรีดถ้ำแล้วจิ้งหรีดถ้ำเนี่ยหนวดจะยาวกว่าจิ้งหรีดธรรมดานะเพราะว่าในถ้ำเนี่ยมืดมากจิ้งหรีดเนี่ยมีดวงตาแต่เราไม่แน่ใจนะว่าเขาสามารถจะมองเห็นได้ชัดไหมเพราะว่าปกติถ้ำเนี่ยถ้าไม่มีคนเข้าไปจะมืดสนิทเพราะฉะนั้นธรรมชาติสร้างขึ้นมาให้จิ้งหรีดถ้ำก็ดีแมงมุมถ้ำก็ดีเนี่ยมีหนวดที่ยาวมากไว้สัมผัสแล้วเราก็พบจิ้งหรีดถ้ำเนี่ยบางจุดก็อยู่กับกิ้งกือถ้ำกิ้งกือถ้ำที่นี่ก็ไม่เหมือนกิ้งกือที่เราเห็นนอกถ้ำนะไม่ใช่สีดำสีขาวแล้วก็ยาวตัวเล็กยาวก็เรียกว่ากิ้งกือถ้ำแล้วเรายังเห็นกิ้งกือชนิดหนึ่งเราเคยพบในป่าของศักดิ์คงจำได้คือกระสุนพระอินทร์จำได้ในถ้ำนี้ก็มีแต่ว่ากระสุนพระอินทร์ที่นี่นี่สีออกฟ้าออกเหมือนสีขาวแล้วก็วิ่งไปมาบนพื้นถ้ำ
ปะปนอยู่กับกิ้งกือถ้ำด้วย ส่วนค้างคาวก็พบบ้างอย่างที่ได้เล่าให้ฟังตอนต้นนะก็บินไปมาแต่เป็นค้างคาวขนาดเล็กเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นตัวจริงก็สัตว์เหล่านี้ส่วนใหญ่เราก็พบตามทางเดินนะแล้วในบางห้องโถงก็พบมากเหมือนกันก็นี่คือสัตว์ถ้ำที่เราได้พบที่ถ้ำผายาวก็มีพบเท่านี้ตามที่คุณพ่อเล่ามาแล้วนั้นสัตว์ในถ้ำผายาวก็จะมีแต่ค้างคาวแมลงแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานนะคะ แต่ว่าเสียดายที่วันนี้เวลารายการหมดแล้วนะคะ จึงต้องขอไปชมในตอนหน้าท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับแต่ก่อนจะจากกันผมต้องขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนซึ่งได้กรุณาเอื้อเฟื้อสนับสนุนรายการสุดล่าฟ้าเขียวของเรามาตลอดครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมกับทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ